สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพกคิดว่าหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นถาดอลูมิเนียมนะครับถาดอลูมิเนียมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วคือสภาพยังดีอยู่จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถาดอลูมิเนียมเก่าครับผม